เยอะมากเลยเราไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยตื่นเต้นขอบคุณทุกคนที่มานะครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับลงเครื่องแล้วเป็นการเดินทางที่นานมากนั่งเครื่องไป11 ชั่วโมงก็ถึงสักทีเย้วันแรกนะครับเราก็เดินทางไปที่ Mount Body นะครับเป็นภูเขาหิมะซึ่งโชคดีที่ในช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงที่หิมะยังอยู่แล้วก็คืนวันก่อนที่เราจะไปเนี่ยหิมะเพิ่งตก Good morning อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนก็ตอนนี้เราจะไปที่เล่นหิมะกันความฝันของคนไทยนะครับก็คือไปเล่นหิมะแล้วก็อยากจะถ่ายไปให้บาร์โค้ดกับบาร์ด้วยเพราะว่า2คนนี้เขาไม่เคยเจอหิมะก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาหิมะไปฝากบาร์โค้ดกับบาร์นะครับบ๊ายบายคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าหิมะเนี่ยมันจะสวยแต่ว่าพอในเวลาที่มันผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มดำแล้วมันจะเริ่มละลายแล้วมันจะเริ่มเละแต่ว่าโชคดีที่วันนั้นเนี่ยหิมะมันยังเป็นหิมะใหม่มันก็เลยยังสะอาดอยู่แล้วก็ตกหนาสวยเลยซึ่งภูเขานี้เนี่ยปกติก็จะมีนักเดินป่าหลายๆคนมากมายนะครับที่มาเดินกันมาเทรคกิ้งที่นี่สามารถเทรคกิ้งได้แต่ว่าในช่วงที่น็อตไปก็คือหิมะมันหนาเกินไปแล้วก็มันจะลื่นก็เลยทำให้ภูเขาเนี่ยเขาปิดเส้นทางเทรคกิ้งนะครับสำหรับใครที่จะมาแบบมาหิมะนะครับสิ่งที่ต้องมีอย่างหนึ่งก็คือแว่นกันแดดนะเพราะว่ามันแดดจะแรงมากเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยสะท้อนกับหิมะแล้วจะเข้าตาเราอันตรายมากต้องมีนะครับแว่นกันแดดแต่ละคนจะถามว่ามันหนาวไหมตอนนั้นเนี่ยมันไม่หนาวเพราะว่าแดดมันแรงมากๆก็คือเหมือนจะเย็นแต่ว่าไม่ได้เย็นมากนะครับแต่ว่าหิมะหนาวันนั้นประมาณนี้เลยลงไปประมาณหัวเข่าก็คือขึ้นมาก็จะเปียกไปลองปั้น snowman นะครับก็คือตอนแรกตั้งใจอยากจะให้มันเป็น snowman แบบกลมๆเหมือนในแบบในเน็ตอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้มันยากเกินไปก็เลยได้ตุ๊กตาหิมะในแบบที่ทุกคนเห็นนะครับเย้ say hi this is our snowman yeah ถึงแล้วอันนี้นะครับเรียกว่า thrift storeก็คือจะเป็นพวกของวินเทจหรือยังไงประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อจะเจอของอะไรจริงๆมันก็คือเป็นร้านประมาณร้านขายของมือสองประมาณจะดูจากบ้านเราแต่ว่าเป็นแบบสินค้าที่มีทั้งเสื้อผ้ารวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์กีฬารองเท้าทุกอย่างมีหมดเลยเนาะอันนี้คือเทปวิดีโอ The Sound of Music นะหายากราคา 1.49 ก็ไม่ถึง80 บาทเลยอะหายากมากแต่ว่าเราไม่ได้สะสมก็ไม่รู้เอาไปทำไมมีพวกเทปต่างๆของดิสนีย์เยอะมากอันนี้เป็นน่าจะเป็นหนังเรื่องโปรดของหลายๆคนเลยนะครับ Forrest Gump แล้วก็อันนี้เป็นเทปราคา 1.49 หายากนะอันนี้มีหนังเก่าๆหลายเรื่องเลยก็สรุปแล้วว่าไม่ได้อะไรนะครับพยายามแล้วแต่ว่าเราดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้เป็นวินเทจขนาดนั้นก็เป็นเสื้อผ้าใหม่ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าใหม่อันนี้ก็คือเรามาเข้าแถวนะครับอันนี้เรามาเข้าแถวซื้อชิคฟิเลนะครับ They handle the payment for you today. The air tolls in at East 2771. Okay, good. Thank you. Oh, yeah, wonderful night. You too. There you go. Thank you Cool. Easy, right? No. Very cool. อันนี้คือเป็นไก่เผ็ดนะครับไม่ได้สั่งแบบใส่ผักมาอร่อยมากอร่อยจริงโอเควันนี้เราเดินทางกันไปที่หอดูดาวนะครับภาษาอังกฤษมันเรียกว่า observatory นะครับพูดได้ครั้งเดียวรับ observatory นะครับ
นี่เรามาถึงที่หอดูดาวกริฟฟิธนะครับก็หาที่จอดรถได้ตามถนนก็คือมันเป็นทางบนเขาก็คือทุกคนก็ต้องจอดตรงริมถนนตรงนี้แต่ว่าต้องซีเรียสนิดนึงก็คือห้ามจอดทับเส้นเลยเพราะว่าตรงนี้ตำรวจดูมากแล้วก็ค่าจอดรถอยู่ที่ประมาณ10เหรียญต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะต้องมาจ่ายตรงนี้แบบมันจะเป็นตู้ด้านในของ Observatory นะครับก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับพวกดวงดาวโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับมนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เป็นใครครับติ๊กต็อกนิวอาร์มสตรองนะครับ สำหรับประวัติของฮอลลีวูดนะครับมันเริ่มจากที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเป็นนายหน้าธนาคารแล้วก็ทำเกี่ยวกับอสังหาด้วยเขาชื่อเอ็ดเจวิทลีย์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น Father of Hollywood นะครับก็คือเป็นเหมือนผู้บุกเบิกก่อตั้งนะครับมันเริ่มจากการที่เขาเนี่ยเข้ามาทำโรงแรมชื่อ Hollywood Hotel ซึ่งปัจจุบัน Hollywood Hotel เนี่ยเป็น Dolby Theater ที่ประกาศรางวัลนะครับออสการ์ต่างๆเวลาเขามีงานออสการ์ก็จะไปที่นี่นะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของความโด่งดังของฮอลลีวูดตรงนี้เลยสำหรับป้ายฮอลลีวูดนะครับก็คือในตอนที่สร้างตอนแรกในปี 1923 เนี่ยสร้างด้วยไม้แล้วก็โครงเหล็กแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการแทนที่ด้วยโครงเหล็กหมดนะครับเพื่อความยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะครับเรามาอยู่ในช่วงสาระรอบรู้มีอยู่จริงกับน็อตนะครับสาระมีอยู่จริงแต่ที่พูดนี่ไม่จริงหลังจากที่เราลงมาจากที่ Observatory นะครับเราก็ลงมาที่ Hollywood Walk of Fame นะครับก็คือหรือว่าเรียกว่าถนนดาราแล้วตรงนี้ก็เป็น Hollywood Walk of Fame นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอชื่อที่เรารู้จักไหมภารกิจของวันนี้ก็คือจะหาชื่อของแจ็คกี้ชานนะครับที่เราเคยมาถ่ายเอาไว้เมื่อ 9 ปีที่แล้ววันนี้กลับมาถ่ายอีกรอบไม่รู้อยู่ตรงไหนก็จะมีแบบว่าคนมาโชว์เยอะนะแบบอย่างเช่นแบบพวกอะไรอะแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าแต่งตัวเป็นผีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีงูมีอะไรอย่างเงี้ยมีนักดนตรีสตรีทมิวสิกเยอะคือถ้าเราเข้าไปทักหรือว่าเราเข้าไปคุยอย่างเงี้ยก็จะโดนอย่างน้อยก็มีต้องจ่ายตังค์ด้วยไม่ได้ให้ถ่ายฟรีที่พื้นก็จะมีลายเซ็นของดาราฮอลลีวูดหลายๆคนที่มาเซ็นไว้แล้วก็ประทับมือสังเกตดูว่ามีใครบ้างก็คือทางเส้นเนี้ยก็จะมีรายชื่อของนักแสดงทีมงานต่างๆพิธีกรที่เคยทำงานในฮอลลีวูดนะครับก็คือจะไล่ไปทั้งถนนเลยก็คือภารกิจในวันนั้นเนี่ยก็คือน็อตตั้งใจจะไปหาป้ายของแจ็คกี้ชานที่น็อตเคยถ่ายด้วยเมื่อประมาณแบบกี่ปีประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับก็คือตั้งใจว่าจะไปถ่ายที่เดิมท่าเดิมแต่ว่าวันนั้นหาไม่เจอเนาะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนไมเคิล จอร์แดนนะครับเหมือนมากอ๋อก็มีเรื่องเล่าก็คือวันนั้นเนี่ยก็คือญาติที่ไปด้วยกันก็คือเจฟฟี่เนี่ยเขาไปซื้อหมวกใบหนึ่งนะครับในย่านนั้นก็คือตอนแรกมันเป็นราคาหนึ่งแล้วเขาก็จ่ายบัตรไปแต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านอ่ะเขาเช็คยอดอ่ะมันตัดอีกยอดหนึ่งก็คือตัดเกินไปแบบเป็น100 เหรียญเลยจากที่หมวกประมาณ20 เหรียญแต่ว่าโดนชาร์จไปประมาณ100 กว่าเหรียญก็เลยต้องทำเรื่องรีฟันขอนะครับต้องดูดีๆนะเวลาซื้อของในย่านนั้น Different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not damn, don't play with him. She's not damn, don't play with her. I got a R.O.D. She got a P.N.C. วันนี้นะครับเราเดินทางไปดูบาสเกตบอลเกมระหว่างชิคาโกบูลกับเลเกอร์เป็นครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยถือว่าเป็นความฝันของนักบาสหลายๆคนเนาะที่ถ้าใครที่เล่นบาสเนี่ยจะต้องแบบ
อยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับ ได้มาดู NBA ของจริงนะครับ One slice, like the roll the dice and squat. All my life, I've been grinding all my life. ราคาแบบวันนั้นก็คือสูงมากราคาแพงเลย ขนาดน็อตเลือกที่นั่งไกลสุดนะ อยู่บนดอยไกลสุดหลังติดกำแพง ยังอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท And now celebrating their 63rd year in Southern California. 75th year of the NBA. The franchise. Are you ready? เกมนะครับ วันนี้เลเกอร์แพ้ชิคาโกบูลไปจำสกอร์ไม่ได้ น่าจะห่างกันมา10 แต้มสนุกมากปกติเคยดูแต่ในทีวีในโซเชียลวันนี้ได้มาดูของจริงมันมากนะครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเช้านี้เรายังไม่ได้ไปไหนก็เลยว่าจะมากินซีเรียลนะครับถ้ามาถึงอเมริกาเราไม่ได้กินซีเรียลก็คือถือว่ามาไม่ถึงโอเคครับวันนี้เราเดินทางกันไปที่ Universal Studio นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Universal นะครับ LA วันนี้คนเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยครับคนเยอะมากๆก็เลยได้เล่นไปแค่2เครื่องเล่นนะครับก็คือเล่น Mario Harry Potter ไปนะครับก็คือเป็น2เครื่องเล่นที่น็อตไม่เคยเล่นเครื่องเล่นแต่ละอย่างเนี่ยในวันนั้นเนี่ยรอประมาณแบบ80 นาที90 นาทีจนไปถึงแบบ130 นาทีเลยแถวยาวมากแต่ละเครื่องเล่น I flew on a dragon though, I did that. Is Bethilda Bagshot's hobby? Perhaps another time, Hermione. หลังจากเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วนะครับออกมาก็จะมีเป็นขายของนะครับก็จะมีพวกไม้กายสิทธิ์ของ Harry Potter ชุดต่างๆนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนตอนนี้เราอยู่ใน Nintendo World นะครับตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไม่เล่นมาริโอเพราะว่ามาริโอเนี่ยแถวยาวที่สุดในบรรดาเครื่องเล่นทุกอย่างแต่ว่าตอนที่เรากำลังจะออกแล้วเราดันไปเหลือบไปเห็นแถวที่มันเป็นแบบ Single Rider นะครับก็คือสำหรับคนที่มาคนเดียวสรุปก็เข้ามาต่อแถวนะครับแต่ว่าเป็นแบบ Single Ride ก็คือมาคนเดียวเย้ได้เล่นแล้วสนุกมากเป็นมาริโอคาร์ทนะครับก็คือเข้าไปแล้วก็เหมือนเรานั่งอยู่บนรถมาริโอคาร์ทจริงๆแล้วก็ยิงกันแล้วก็มันจะมีสกอร์ของแต่ละคนบอกว่าเรายิงได้กี่สกอร์นะครับสนุกดีแต่ว่ารอนานไปหน่อยรอไปชั่วโมงนึงตรงนี้นะครับเป็นโชว์ของ Waterworld นะครับมาจากเรื่อง Waterworld นะครับเป็นหนังในปี 1995 เป็นหนังโปรดของน็อตเลยนะตอนเด็กๆน็อตชอบดูมาก
ร้านเหล้าจริงไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านนี้นะครับเครื่องเทศก็คือต้องเล่าก่อนว่าร้านเนี้ยก็คือเป็นร้านที่วงรูมที่39เนี่ยเขามาเล่นที่นี่กันในสมัยที่เขายังอยู่อเมริกาก็คือเขารวมวงกันแล้วก็มาเล่นที่นี่แล้วก็ที่ใช้ชื่อรูม39ก็เพราะว่าเขาอยู่ห้อง39กันเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปดูแมคโดนัลล์สาขาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับไปดูกันเลยมีใครรู้ไหมครับว่าประวัติของแมคโดนัลล์เนี่ยเป็นยังไงเป็นประวัติที่ค่อนข้างดาร์กนะครับสำหรับแฟรนไชส์แมคโดนัลล์เนี่ยมันเริ่มจาก2พี่น้องนะครับตระกูลแมคโดนัลล์เนี่ยลองทำร้านอาหารขึ้นมานะครับแต่ตอนแรกก็ไม่ใช่เป็นแมคโดนัลล์เลยนะตอนแรกก็เป็นธุรกิจอาหารอื่นก็ค่อนข้างขายดีถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วก็มีเซลแมนคนนึงเนี่ยชื่อเรย์คอกเข้ามาพูดคุยกับ2พี่น้องเนี่ยเขาจะขอเป็นผู้ขายแฟรนไชส์ตัวนี้ได้ไหมโดยที่เขาจะขอเปอร์เซ็นต์ไปแต่ว่าความผิดพลาดก็เกิดขึ้นนะครับเรย์คอกเนี่ยซื้อแมคโดนัลล์ต่อจาก2พี่น้องเป็นเงิน1ก้อนแล้วก็ตกลงว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้เท่านี้นะแต่ว่ามันเป็นสัญญาปากเปล่าโดยที่เขาไม่ได้เซ็นสัญญากันสุดท้ายแล้วเรย์คอกเนี่ยไม่ได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้กับ2พี่น้องเลย2พี่น้องก็คือได้ไปแค่เงินก้อนเดียวเท่านั้นในการซื้อที่เรย์คอกเขาซื้อไปนะครับก็คือไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลยก็ในนี้ก็ขลังมากก็มันเหมือนสาขาอื่นนะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Beyond Cowboy Yard USA Content by Not นะครับผิดพลาดประการใดก็ไม่ขออภัยนะครับก็ขอให้มีโอกาสได้ไปครั้งหน้าต่อไปมาดูกันว่าครั้งหน้าต่อไปเนี่ยน็อตจะได้ไปที่ไหนนะครับก็พิมพ์ติชมมาได้นะครับเพื่อที่จะปรับเอาไปใช้ในครั้งหน้านะครับมาดูกันว่าทริปหน้าเนี่ยน็อตจะพาทุกคนไปไหนนะครับอยากให้ไปที่ไหนนะครับฝากแท็กพี่ปอนนะครับว่าส่งพี่น็อตไปที่นี่ทีสรุปก็คือทุกคนแท็กไปนู่นนะครับแอฟริกานะครับแล้วก็บ๊ายบายพี่น็อตนี้ไม่ได้นะขอเป็นก็ได้นะอยากไปแอฟริกาอยากไปประเทศที่แปลกๆนะครับก็ถ้าทุกคนอยากให้น็อตทำคลิปกับเพื่อนๆหรือว่าอยากให้น็อตไปเที่ยวที่ไหนก็ส่งมากันได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเยอะๆเลยหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็รู้สึกเหมือนกับได้ไปเที่ยวกับน็อตด้วยกันในทริปนี้นะครับบ๊ายบายครับ